นี่ขนาดเริ่มนิ่งแล้วนะเมื่อกี้แรงมากวิวจะตกแล้วตอนนั้นก็ได้เด็ดเหมือนกันเลยนะติดลมเลยฝั่งนู้นได้เด็ดคือกันลมแรงโพดติดดูน่ากลัววันนี้ยังนั่งเฉยตะคมยังนั่งเฉย